สวัสดีครับวันนี้นาเล็กก็ได้เหรียญของครูบาชุ่มนะยานสังวโรนะจากวัดพระธาตุดอนเรืองจากอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นของที่ระลึกจากงานทอดผ้าป่านะมีเอามาฝากก็เลยมีโอกาสได้เก็บไว้บูชานะก็เหมือนเคลือบทองนะดูด้านหน้าก็มีเหมือนลายมือนะของท่านอยู่ตรงใต้หูขวานะสวยนะแล้วก็เก็บไว้บูชานะก็ถือว่าเป็นของสะสมที่หายากก็แล้วกันนะเหรียญสวยๆนะรูปทรงไข่นะก็ไม่ทราบว่าสร้างตอนไหนฮะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยแล้วกันนะข้างหลังเขียนว่าพระธาตุดอนเรืองสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันนะของสะสมที่เพิ่งได้มาใหม่นะพระครูบาชุ่มครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนาเล็กคนช่องจอมครับผมสวัสดีครับ